ฉันเป็นแค่คนขายผักอยู่ในตลาดทุกวันชีวิตมันก็ธรรมดาไม่เคยฝันอะไรไกลจนวันที่เธอเดินผ่านด้วยรอยยิ้มละมุนใจโลกทั้งใบของฉันเปลี่ยนไปตั้งแต่พี่ขามชายหนุ่มร่างสันทัดผิวคล้ำแดดจากการทำงานหนักกลางแจ้งแผ่นหลังของเขาเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อจนเสื้อยืดตัวเก่าแนบเนื้อทุกเช้ามืดในขณะที่เมืองทั้งเมืองยังหลับไหลขามเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการแบกรับน้ำหนักของเข่งผักหลากชนิดทั้งจากท้ายรถกระบะและรถหกล้อที่ด่าหน้ากันเข้ามาในตลาดสดกลิ่นไอดินจากผักสดและเสียงเอะอะโวยวายของพ่อค้าแม่ขายคือเสียงดนตรีประกอบชีวิตขามจบมาน้อยความรู้ที่มีติดตัวคือพละกำลังและความซื่อสัตย์ชีวิตวนเวียนอยู่กับการขนส่งกระจายสินค้าให้ถึงมือเจ้าของแผงตามเวลาที่กำหนดงานหนักจนบางวันสายตัวแทบขาดแต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อเมื่อความเหนื่อยล้าสิ้นสุดลงที่ห้องพักหลังเล็กๆไว้ซุกหัวนอนหัวถึงหมอนเขาก็หลับสนิทเพื่อเตรียมแรงไว้สู้กับวันพรุ่งนี้ชีวิตของคนหาเช้ากินค่ำอย่างเขานั้นเรียบง่ายแม้จะจนแต่เขาก็ภูมิใจในหยาดเหงื่อของตัวเองและที่สำคัญหัวใจของเขาแกร่งยิ่งกว่าเหล็กกล้าในอีกด้านหนึ่งของเมืองเทพานักศึกษาหนุ่มปี 4ผู้มีใบหน้าคมคายและผิวพรรณที่ดูสะอาดสะอ้านตามฉบับคนเมืองเขาใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยดังเช่นเด็กวัยรุ่นทั่วไปแต่ภายใต้ความเงียบขรึมและบุคลิกที่ดูเอาจริงเอาจังกับการเรียนนั้นเขามีความลับบางอย่างที่ซ่อนไว้ลึกสุดใจความลับที่ไม่สามารถบอกใครได้เกี่ยวกับตัวตนและความปรารถนาที่แท้จริงของเขาแม้จะมีรุ่นน้องหรือเพื่อนสาวคอยแวะเวียนมาแจกขนมจีบหรือทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้แต่ใจของเขากลับไม่เคยหวั่นไหวไปกับความงามเหล่านั้นเลยปีนี้เป็นปีสุดท้ายปีที่เดิมพันด้วยอนาคตหลังจากที่เขาส่งวิทยานิพนธ์ฉบับสมบูรณ์ให้อาจารย์จนผ่านพ้นไปได้เสียงประกาศสุดท้ายในคลาสก็ดังขึ้นเอาละนักศึกษาทุกคนจับกลุ่มช่วยกันอภิปรายหัวข้อที่อาจารย์ส่งให้พรุ่งนี้ส่งเป็นโปรเจกต์งานสไลด์เข้าอีเมลอาจารย์โดยตรงวันนี้เลิกคลาสแค่นี้ครับสิ้นเสียงนั้นความโกลาหลขนาดย่อมก็เกิดขึ้นเพื่อนร่วมคลาสต่างแยกย้ายกันไปตามแหล่งข้อมูลแต่สำหรับกลุ่มของเทพาพวกเขาเลือกที่จะฝังตัวอยู่ในความเงียบเชียบของห้องสมุดเทพาจดจ่ออยู่กับหน้าจอแล็ปท็อปและกองหนังสือรอบตัวค้นหาข้อมูลอย่างขมักเขม้นจนแสงอาทิตย์สีส้มรำไรเริ่มหลับขอบฟ้าสองชีวิตที่ดูเหมือนจะเดินบนเส้นขนานคนหนึ่งอยู่ท่ามกลางกลิ่นโคลนและเสียงอื้ออึงในตลาดสดอีกคนอยู่ท่ามกลางกลิ่นกระดาษและความเงียบในมหาวิทยาลัยใครจะรู้ว่าโชคชะตากำลังจะขีดเส้นให้พวกเขาทั้งสองมาบรรจบกันในไม่ช้ากว่าการทำโปรเจกต์งานจะเรียบร้อยก็เกือบจะ3 ทุ่มเข้าไปแล้วเทพาเดินกลับที่พักตลาดสดยังมีแม่ค้าขายผักอยู่หรือเปล่าวะจะซื้อผักไปใส่ต้มมาม่าซะหน่อยเทพาพึมพำกับตัวเองก่อนเดินแวะเข้าไปในตลาดสดครีมทาหน้าก็หมดครีมทาผิวก็หมดวันนี้แทบจะไม่มีเวลาพักเลยโคตรเหนื่อยเลยแต่ก็คุ้มโปรเจกต์เสร็จแล้วสบายใจพรุ่งนี้วันเสาร์จะนอนตื่นใสๆเลยเทพาเดินไปบ่นไปไม่นานภายในตลาดสดเงียบสนิทว้าตลาดวายแล้วซะนี่เขากำลังเดินหันหลังกลับสายตาเหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งรูปร่างกำยำนอนแผ่อยู่บนแคร่ไม้เก่าๆที่มีผ้าสีดำคลุมอยู่โหผู้ชายที่ไหนมานอนที่นี่วะหุ่นล่ำบึกเขาเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วหยุดอยู่ข้างๆสายตาสอดส่องตั้งแต่หัวจรดเท้าหัวใจเต้นแรงมือไม้สั่นหน้าแดงหูแดงนี่กูเป็นอะไรวะทำไมใจสั่นขนาดนี้หรือเป็นเพราะหุ่นหรือเป็นเพราะจุดนั้นเห็นเป็นลำเลยวุ้ยหลับสนิทซะด้วย
เสียงกรนเบาๆแบบนี้เทพาหันซ้ายหันขวาไม่มีคนมองขึ้นตามเสาไฟแถวนี้ไม่มีกล้องซะด้วยเสร็จกูละขอสัมผัสซิกแพคนิดนึงสิพูดจบเทพาค่อยๆยื่นมือไปสัมผัสหน้าท้องแล้วรูปวนไปมาระหว่างหน้าอกและหน้าท้องที่มีเหงื่อบวกกับความเหนียวเหนอะหนะปนเปผสมกันกลิ่นหอมยั่วยวนสมกับชายชาตรีทำให้ทุกส่วนของเทพาลุกสู้คนนี้ใช่เลยมันใช่จริงๆคนนี้ต้องทำความรู้จักแล้วล่ะไม่ได้ปล่อยไปไม่ได้ขออย่าให้มีลูกมีเมียที่เถอะหลังจากที่เทพาลูบคลำและคลึงเบาๆจนหนำใจแล้วเขาได้เขย่าตัวเบาๆพี่ครับมันนอนทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับยุงมันเยอะนะครับเดี๋ยวยุงก็ดูดเดี๋ยวยุงก็กัดหรอกครับเทพาเขย่าตัวเบาๆพูดติดขัดเพราะสิ่งที่เขาทำลงไปนั้นทำให้บางสิ่งบางอย่างของคนที่นอนอยู่ตื่นตัวเล็กน้อยทำให้ปากของเทพาสั่นและมีน้ำลายไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวอาจเป็นเพราะความหิวกระหายที่ยังไม่ได้กินข้าวเย็นก็อาจเป็นไปได้ไม่นานผู้ชายคนนั้นรู้สึกตัวแล้วนั่งขึ้นก่อนจะเอ่ยถามน้องมีอะไรเหรอให้พี่ช่วยอะไรไหมสอบถามเด็กผู้ชายหน้าตาดีผิวขาวผ่องแก้มแดงระเรื่อที่ยืนอยู่ตรงหน้าเปล่าๆครับพอดีผมเพิ่งเลิกเรียนจากมหาลัยกะว่าจะเดินเข้ามาซื้อผักไปใส่มาม่ากินคืนนี้แต่แม่ค้าปิดร้านไปหมดแล้วผมเดินผ่านมาเห็นพี่นอนอยู่เลยเป็นห่วงเขาพูดตะกุกตะกักเพราะเขาชำเลืองมองบางอย่างที่ทำให้หัวใจเขาสั่นไหวอ๋ออย่างนั้นเหรอขอบใจมากน้องว่าแต่น้องจะเอาผักอะไรเหรอเอาไปต้มใส่กับมาม่าใช่ไหมพี่ทำกินบ่อยในห้องพี่มีผักไส้ซิ้มอยู่มัดหนึ่งพอดีไปเอาที่ห้องพี่ก่อนก็ได้สนใจไหมล่ะหลังจากขามพูดเสร็จสายตาเขาแอบมองเทพาแวบหนึ่งเอ็งมองอะไรของเอ็งเสียงทักนั้นทำให้เทพาถึงกับสะดุ้งอ๋อเปล่าครับพอดีเห็นกางเกงยีนพี่สวยดีที่ห้องพี่มีผักใช่ไหมสนใจครับสนใจเทพาเบี่ยงเบนความสนใจไปเรื่องผักงั้นตามพี่มาห้องพักของพี่อยู่หลังตลาดนี่เองขามพูดเสร็จเขาก็ลุกขึ้นจากเตียงนั่งเดินนำหน้าไปสักพักเขาก็ไขกุญแจห้องและเดินเข้าไปภายในห้องก่อนจะเดินออกมายืนอยู่หน้าห้องแล้วยื่นผักให้เทพาอ่ะผักเอาไปต้มใส่มาม่ายังไงก็ขอบใจเองมากนะที่ช่วยปลุกพี่ไม่งั้นนอนถึงเช้าแน่แล้วน้องชื่ออะไรล่ะผมชื่อเทพาครับเรียนอยู่มหาลัยข้างตลาดนี่เองห้องพักผมอยู่ซอยถัดไปครับแล้วพี่ล่ะชื่ออะไรเทพายิ้มย่องในใจนี่คือสิ่งที่เขาต้องการให้มันเกิดขึ้นพี่ชื่อถามนะเรียกสั้นๆว่าพี่ขามก็ได้ยังไงเองก็เดินกลับดีๆแล้วกันหรือว่าเองจะนอนค้างที่นี่กับพี่ถ้าไม่รังเกียจขามส่งสายตาเจ้าเล่ห์นิดๆเพราะเห็นความขาวใสและเด็กคนนี้หน้าตาดีที่เขาไม่เคยได้มีโอกาสรู้จักและไม่เคยคิดว่าจะได้รู้จักเด็กหน้าตาดีอาจเป็นเพราะเขาไม่ค่อยมีเพื่อนพอมีคนคุยด้วยก็มีความพึงพอใจ ไม่รังเกียจหรอกครับพอดีพรุ่งนี้วันหยุดผมจะนอนตื่นสายๆหน่อยผมซะอีกเกรงใจพี่ขาม ไม่เป็นไรรู้จักชื่อแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นคนกันเองทั้งนั้นถ้าเทพาว่างๆก็มาหาพี่ก็ได้นะหรือว่าจะมานอนเล่นที่ห้องพี่ก็ได้ขามอมยิ้มที่มุมปากแบบมีเล่ห์ในแต่ห้องพี่ไม่มีแมวนะ สิ้นเสียงคำพูดเทพาถึงกับหัวใจเต้นแรงอาจเป็นเพราะคำเชื้อเชิญที่มีอะไรแอบแฝงอยู่ก็ได้เอาไว้วันหยุดหรือว่าวันว่างๆเดี๋ยวผมมาจัดการมานอนเล่นที่ห้องพี่ขามนะครับยินดีหลังจากนั้นทั้งคู่แยกย้ายกันขามปิดประตูเข้าที่พักอาบน้ำนอนเตรียมลุยงานต่อพรุ่งนี้6 โมงเช้าส่วนเทพานั้นนำผักกลับไปล้างแล้วซอยใส่ต้มมาม่ากินอย่างอร่อยวันนี้ได้กินผักพรุ่งนี้อาจได้กินอย่างอื่นก็อาจเป็นไปได้ยามเย็นหลังตะวันคล้อยต่ำลมพัดโชยเบาๆพอให้คลายความร้อนจากช่วงกลางวันบริเวณหน้าห้องพักหลังเล็กของพี่ขามกลายเป็นมุมประจำที่ใครๆต่างคุ้นตาสองหนุ่มนั่งเคียงกันบนเก้าอี้พลาสติกตัวเก่าเบื้องหน้ามีถุงขนมขบเคี้ยวและขวดน้ำอัดลมตั้งอยู่ท่ามกลางสายตาของคนแถวนั้นที่เคยชินกับภาพของน้องชายต่างพ่อที่มักแวะเวียนมาหาพี่ชายอยู่เสมอแต่ใครเล่าจะรู้ภายใต้ฉากหน้าของความสัมพันธ์แบบพี่น้อง
ความรู้สึกที่ลึกซึ้งและอารมณ์ขันแบบผู้ชายกลับก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆพี่ขามเป็นไงบ้างวันนี้ทำงานเหนื่อยไหมเทพาเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงคุ้นเคยขณะที่มือเรียวสวยหยิบกระป๋องน้ำอัดลมขึ้นมาเปิดเสียงซ่าของฟองก๊าซดังขึ้นเบาๆไม่เหนื่อยนะมันเหนื่อยเอาตอนสุดท้ายแม่ค้าสั่งสินค้าเหมือนกันของลงผิดร้านที่รู้ก็เพราะว่าต่างกันที่กิโลไม่เหนื่อยหรอกแต่ปวดหัวนะสิขามหัวเราะในลำคอเบาๆยกมือขึ้นเสยผมชื้นเหงื่อที่ปรกหน้าผากก่อนจะหันมามองคนข้างกายด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดว่าแต่เทพาเถอะเรียนเป็นไงบ้างทำงานก็แบบนี้แหละพี่ผมเหรอฝึกงานก็ฝึกแล้ววิทยานิพนธ์ก็ส่งแล้วรอปิดเทอมครับตอนนี้เรียนจบแล้วเก็บหน่วยกิตครบโล่งใจช่วงนี้กำลังมองหาที่ทำงานอยู่ครับเทพาตอบพร้อมกับรอยยิ้มที่ฉายแววภูมิใจในความสำเร็จของตัวเองแล้วอยากทำงานอะไรล่ะพี่ขามเลิกคิ้วถามรอยยิ้มมุมปากเผยความเจ้าชู้เล็กๆพร้อมกับส่งสายตาหวานเชื่อมจนอีกฝ่ายต้องหลบตาหาทำงานบริษัทแถวๆนี้ล่ะครับเทพาขยับตัวเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนิดลดระดับเสียงลงจนแทบเป็นเสียงกระซิบข้างหูจะได้ทำงานอยู่ใกล้ๆสุดหล่อของผมไงพูดจบเจ้าตัวก็หัวเราะเบาๆอย่างอารมณ์ดีพร้อมกับชำเลืองมองใบหน้าคำเข้มของพี่ขามอย่างรู้กันพูดจริงดิว่าโดฟังแล้วชื่นใจเลยนี่วันนี้ทำงานหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยปากหวานแบบนี้อยากได้อะไรในห้องพี่ไม่มีอะไรให้กินเลยนะตอนนี้พี่ขามพูดทีเล่นทีจริงพลางเหลือบมองเข้าไปในห้องพักที่เปิดแง้มไว้ ผมชอบกินฮอทดอกทอดครับแต่ต้องเป็นพี่ขามทอดให้ผมกินนะผมถึงจะกินรางวัลไงคนไหนจะให้รางวัลคนนั้นก็ต้องทอดให้ผมกินแต่วันนี้ผมต้องรีบกลับเพราะว่าพ่อกับแม่มาเยี่ยมที่ห้องครับแล้วมาขนของกลับบ้านด้วยเพราะผมเรียนจบแล้วจะต้องย้ายออกจากหอพักจะได้กลับไปอยู่บ้านสักพักหลังเรียนจบพักผ่อนยาวๆสักเดือนนึงให้หายเหนื่อยจากการเรียนมาเทพาทำหน้าเสียดายเล็กน้อยแต่ก็แฝงแววตาระยิบระยับนึกว่าจะให้พี่ทอดฮอทดอกให้กินตอนนี้ว้าน่าเสียดายจังเทพาอดได้ดูดได้กินฮอทดอกที่พี่จะทอดให้กินเลย ขามแกล้งทำเสียงอุทานตกใจก่อนจะหลุดหัวเราะหึๆในลำคอสายตาซุกซนกวาดมองใบหน้าของคนน้องอย่างโยกเย้าไม่เป็นไรครับบนหลังก็มีผมจะกินให้อิ่มเลยทอดเยอะๆนะเทพาสบตากลับด้วยแววตาที่มีเล่ห์ในชวนให้คิดลึกมีให้กินเยอะอยู่แล้วขอให้บอกเดี๋ยวพี่ขามจัดให้พี่ขามรับคำด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำพร้อมกับส่งสายตาหวานเชื่อมที่สื่อความหมายมากกว่าแค่เรื่องอาหารการกินงั้นวันนี้ผมขอกลับที่พักก่อนวันหลังผมจะมาเล่นใหม่เทพาขยับตัวลุกขึ้นยืนยืดเส้นยืดสายเล็กน้อยโอเคเดินทางดีๆระวังหมากัดนะหน้าปากซอยหมาดุนะขามแซวส่งท้ายทั้งสองแยกย้ายกันไปตามทางของตนโดยทิ้งความรู้สึกหวามไหวและรอยยิ้มที่มีเล่ห์ในไว้เบื้องหลังรอคอยวันที่พวกเขาจะได้พบกันอีกครั้งในตอนต่อไปการพบกันของทั้งคู่ไม่เพียงแต่ช่วยผ่อนคลายความเหนื่อยล้าแต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ข้ามผ่านเส้นแบ่งของคำว่าพี่น้องธรรมดาไปแล้วชีวิตมันก็ธรรมดาไม่เคยฝันอะไรไกลจนวันที่เธอเดินผ่านด้วยรอยยิ้มละมุนใจโลกทั้งใบ2 วันผ่านไปพ่อแม่เทพากลับบ้านพร้อมขนของบางส่วนของเทพากลับไปด้วยเย็นวันนั้นเทพาเดินเข้ามาภายในตลาดสดพ่อค้าแม่ค้าปิดร้านกลับบ้านกันหมดพี่ขามกำลังเก็บเข้าของกลับห้องอ้าวนึกว่าหนุ่มหล่อจากไหนแฟนพี่ขามนี่เองพี่ขามแซวอ้าวพี่ขามแซวผมแบบนี้ใช่เรื่องไหมเนี่ยเดี๋ยวผมก็คิดจริงหรอก เทพาพูดพร้อมยิ้มเบาๆเอาดิกล้าเป็นแฟนพี่หรือเปล่าล่ะพี่ขามส่งสายตาหวานอ้าวท้าทายแบบนี้ก็สวยดีพี่ แล้วนี่พี่ขามเสร็จงานหรือยังเสร็จแล้วเก็บของเสร็จพอดีกินข้าวมาหรือยังเมื่อวันก่อนใครนะบอกว่าจะทอดไส้กรอกให้กินเทพาพูดพร้อมกรอกตาไปมาอ๋อจำได้ก็รอให้เทพามาอยู่นี่ไงวันนี้แหละจะพาไปกินให้หมดกินให้อิ่มไม่อิ่มห้ามหยุดกินโอเคไหม
พี่ขามพูดไปยิ้มไปสายตาเจ้าเล่ห์คำพูดประโยคนั้นทำเอาเทพาชะงักไปนิดนึงไม่รู้จะหมายถึงไส้กรอกจริงๆหรือกำลังโยนมุกสองแง่สองงามมาให้ใจสั่นกันแน่ส่วนพี่ขามก็ยืนยิ้มมุมปากเหมือนคนตั้งใจแกล้งพอเห็นอีกฝ่ายหน้าแดงนิดๆก็ยิ่งได้ใจพี่ขามนี่นะพูดอะไรไม่รู้ฟังแล้วคิดไกลตลอดเทพาพูดพลางยกมือชี้หน้าเบาๆอ้าวพี่พูดเรื่องกินข้าวคนคิดไกลเนี่ยไม่ใช่พี่นะน่าจะเป็นเด็กจบใหม่แถวนี้มากกว่าพี่ขามหัวเราะเสียงต่ำก่อนขยับเข้าไปใกล้อีกนิดจนเทพาต้องถอยครึ่งก้าวบรรยากาศตลาดที่เงียบเหงาหลังร้านกลับเหมือนมีประกายบางอย่างลอยอยู่กลางอากาศเสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังแผ่วๆท่ามกลางแสงไฟสลัวจากหลอดนีออนหน้าร้านผักแล้วจะพาไปกินที่ไหนล่ะเทพาถามกลบเกลื่อนอาการเขินจะกินที่ร้านก็ได้หรือจะไปกินที่ห้องพี่ก็ดีของครบเครื่องแน่นรับรองอิ่มยันเช้าพี่ขามตอบหน้าตายแต่ดวงตาวาวระยับเหมือนตั้งใจให้คนฟังสะดุดใจเทพาถึงกับหลุดหัวเราะออกมาแรงๆพลางสายหน้าอย่างเอื่ออาราแต่รอยยิ้มที่ซ่อนอยู่กลับบอกชัดว่าไม่ได้รังเกียจคำหยอกนั้นเลยแม้แต่น้อยคนอะไรทะลึ่งไม่พักเลยนะพี่กับคนอื่นพี่ไม่เป็นแบบนี้หรอกเป็นเฉพาะกับคนที่อยากจีบจริงๆพี่ขามพูดเสียงนุ่มลงต่างจากทุกครั้งจนเทพาเผลอนิ่งไปคำพูดนั้นเหมือนโยนหินกลางใจคนฟังน้ำในใจที่นิ่งอยู่สั่นไหวทันทีเทพาหลบสายตาแต่แก้มกลับร้อนเผาอย่างห้ามไม่ได้ไปเถอะเดี๋ยวช้าพี่หิวแล้วพี่ขามพลางหยิบกุญแจห้องใส่กระเป๋ากางเกงหิวข้าวใช่ไหมเทพารีบถามหิวแต่จะหิวอะไรเดี๋ยวไปถึงแล้วค่อยบอกพี่ขามหันมายักคิ้วหนึ่งทีจนเทพาต้องตีแขนเข้าเบาๆด้วยความเขินจัดแล้วเย็นวันนั้นเทพาก็ก้าวขึ้นซ้อนท้ายรถพี่ขามอีกครั้งโดยไม่รู้เลยว่ามื้อเย็นธรรมดาครั้งนี้อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างที่ทำให้หัวใจเต้นแรงกว่าเดิมหลายเท่าฉันเป็นแค่คนขายผักอยู่ในตลาดทุกวันชีวิตมันก็ธรรมดาไม่เคยฝันอะไรไกลจนวันที่เธอเดินผ่านด้วยรอยยิ้มละมุนใจโลกทั้งใบของฉันเปลี่ยนไปตั้งแต่ ไม่นานนักทั้งคู่ก็มาถึงหน้าห้องพักเก่าๆที่ขามอาศัยอยู่เพียงลำพังเขาค่อยๆไขแม่กุญแจหน้าห้องออกแล้วเปิดประตูเข้าไปภายในห้องอาศัยของขามไม่มีอะไรมากมีที่นอนเก่าติดพื้นพัดลมตั้งพื้นสีซีดที่เปิดเบาๆลมพัดเฉยๆเทพานั่งได้ตามสบายนะเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนเทพาพยักหน้าเบาๆก่อนนั่งลงที่พื้นห้องไม่นานนักพี่ขามอาบน้ำเสร็จพร้อมหดดอกแท่งโตที่ทอดไว้ให้เทพาได้ลิ้มลองสิ่งพี่ขามเรียกเทพาเบาๆเทพาสิ่งนี้ใช่ไหมที่อยากจะกินพี่ขอดูเทพากินข้างเดียวนะเทพาหิวหรือยังล่ะพี่ขามค่อยๆนอนลงบนที่นอนช้าๆเทพาเมื่อเห็นฮอทดอกที่อยู่ในจานดำมัมเมี่ยมถึงกับตกใจหน้าชามือไม้สั่นพูดอะไรไม่ออกสักพักได้แต่พยักหน้าพี่รู้ตั้งแต่วันแรกที่เทพาเดินเข้ามาคุยกับพี่แล้วแค่มองตาพี่ก็เดาออกแล้วล่ะไม่ต้องอายหรอกอยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะกินก็กินมากินข้าวพี่ขามสบสายตาเทพาหวานเยิ้มสื่อให้เทพาเห็นถึงความกระหายถึงการอยากทำอาหารจากเด็ดให้กับเทพาได้ลองลิ้มรสชาติที่สุดแสนพิเศษก่อนที่เทพาจะค่อยๆเดินเข้าไปหาพี่ขามอย่างช้าๆแสงไฟค่อยๆหลีลงได้สิครับถ้ามันเป็นความต้องการของพี่ขามแต่ในใจของเทพานั้นรอคำเชื้อเชิญนี้มานานแสนนานพี่ขามผมหิวแล้วครับหิวมากๆซะด้วยเทพาค่อยๆกวาดสายตาเหลียบมองไปที่ฮอทดอกที่อยู่ภายใต้ฝาชีสีฟ้าเก่าเท
เทพาค่อยๆเอื้อมมือที่สันเทาลูบคลึงเบาๆไปมาก่อนจะแง้มฝาชีออกเผยให้เห็นถึงฮอทดอกทอดที่ไม่เกรียมดำทะมึนวางอยู่ภายในจานนั้นเทพาถึงกับตกใจกับสิ่งที่เห็นเขากลืนน้ำลายลงคอช้าๆก่อนที่พี่ขามจะเอ่ยถามเป็นไงดำๆแบบนี้พอกินได้ไหมพอดีพี่ทอดไหม้ไปหน่อยลองชิมดูรับรองอร่อยแน่นอนรีบกินสิกินตอนมันร้อนๆเดี๋ยวมันเย็นสายตาของพี่ขามมันช่างเชื้อเชิญให้รีบกินหิวครับผมหิวสิ้นเสียงเทพหาก้มหน้าก้มตากินฮอทดอกอย่างอร่อยเสียงดังจ้วบจ้าบภายในห้องทำเอาพี่ขามต้องรีบห้ามเทพาไม่ต้องรีบกินขนาดนั้นก็ได้พี่มีให้เทพากินอีกเยอะดูดิรีบกินจนเสียงช้อนกระทบจานดังลั่นห้องแล้วนี่จานพี่จะแตกอยู่แล้ว ก่อนที่เทพาเอ่ยก็ผมหิวข้าวนี่ครับนานมากไม่ได้กินของอร่อยแบบนี้ว่าแต่พี่มีมายองเนสไหมครับเทพาส่งสายตาแพรวๆก่อนจะยิ้มที่มุมปากมีสิเทพากินก่อนสิเดี๋ยวพี่วิ่งออกไปซื้อมาให้หลังจากสิ้นเสียงคำพูดของพี่ขามเทพากินข้าวต่ออย่างหิวกระหายโดยไม่ลดละไม่นานนักเสียงของพี่ขามก็ดังขึ้นเบาๆเทพาพี่ซื้อมายองเนสให้แล้วนะรีบกินซะสิสิ้นเสียงพี่ขามบีบมายองเนสราดลอตดอกอย่างล้นหลามเทพาทั้งดูดกินกลืนลงคออย่างอร่อยหลังจากกินหมดเทพาค่อยๆเงยหน้าขึ้นในขณะเดียวกันเสียงลมหายใจของพี่ขามยังคงดังจากวิ่งออกไปซื้อมายองเนสเพิ่งกลับหน้าอกกระเพื่อมขึ้นลงด้วยความเหนื่อยล้าหอมกระเซ้าเทพาค่อยๆนอนลงข้างๆที่นอนหลังจากกินข้าวเสร็จวันนี้พี่ขามผมขอนอนค้างคืนที่นี่สักคืนนะครับได้สิเทพาสามารถมานอนกับพี่ได้ทุกวันก็ยังไหวพี่ขามอมยิ้มอย่างพอใจว่าแต่เมื่อกี้กินอิ่มไหมพี่มีอีกเยอะนะได้เลยครับพี่คืนนี้ผมจะกินทั้งคืนเลยสิ้นเสียงคำพูดทั้งสองคนต่างมองหน้ากันและรู้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนับต่อจากนี้เป็นอันรู้กัน ฉันเป็นแค่คนขายผักอยู่ในตลาดทุกวัน เช้าวันใหม่ขามยังคงออกมาขนผักที่ตลาดอย่างเช่นเคยงานของเขาเป็นงานที่ต้องใช้แรงแต่ก็เป็นระยะเวลาช่วงสั้นๆวันนี้ฟักทองส่งมาล็อตไม่เยอะมากเขาทำงานเสร็จรีบกลับไปที่ห้องทันทีเพราะมีหวานใจนอนยังไม่ตื่นเสียงเปิดประตูเข้ามาภายในห้องก่อนเสียงของชายผู้ดิบเถื่อนจะเอ่ยออกมาไงไอ้ขี้เศร้ายังไม่ตื่นอีกเหรอคนที่จะต้องหมดแรงคือพี่นี่ ตื่นแล้วนอนเล่นมือถืออยู่นี่ยังไม่ถึงเที่ยงเลยนี่ทำไมกลับมาเร็วจังพอดีพี่กลับมาอาบน้ำน่ะวันนี้อากาศร้อนเสื้อเปียกหมดเลยอีกอย่างรีบกลับมาเพราะกลัวใครบางคนแถวนี้อยากกินทอดไส้กรอกอีกพี่จะได้ป้อนให้ถึงที่เลย ว่าแต่หิวไหมล่ะเทพาค่อยๆมองหน้าก่อนจะเอ่ยเสียงเบาๆหิวสิพี่ก็นอนรออยู่นี่ไงพูดมากรีบไปอาบน้ำเลยแล้วก็มาให้ผมกินซะดีๆได้ครับได้เดี๋ยวรีบอาบน้ำเลยช่วงบ่าย2พี่ต้องเข้าไปเช็คของให้เฒ่าแก่คืนนี้คงกลับมาดึกเทพาหาอะไรกินไปก่อนนะผักกับเนื้อไก่ก็อยู่ในตู้เย็นมาม่าก็อยู่ในลังข้างตู้เย็นนั่นแหละส่วนฮอทดอกพี่กลับมาค่อยกินนะวันนี้จะทอดให้กินเยอะๆราดด้วยมายองเนสเยอะๆไปเลยเอาให้จุใจเลยดีไหมพี่ขามพูดพร้อมกับสงตาเจ้าเล่ห์ทำเป็นเก่งไปกินบ่อยๆไม่ดีหรอกกลัวใครบางคนแถวนี้ฟ้าเหลืองไปทำงานไม่ได้แล้วมาโทษผมไม่ได้นะทั้งสองหัวเราะกันคิกคักภายในห้องเช่าเล็กๆนั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความรักของทั้งคู่เพราะต่างฝ่ายก็แยกกันไม่ลงเทพาปากบอกว่าจะกลับไปอยู่บ้านสักเดือนแต่ที่ไหนได้เดือนนี้ทั้งเดือนมอบให้หวานใจพี่ขามหมดเลยส่วนพี่ขามหนุ่มใหญ่วัยกัดมันความสุขอยู่ที่นี่
มีเหรอจะปล่อยไป ทั้งหล่อทั้งขาวสเปคของพี่ขามชาตินี้ทั้งชาติใครก็อย่ามาแย่งไปปัจจุบันเทพาได้ทำงานออฟฟิศอยู่ไม่ไกลจากตลาดมากนักส่วนพี่ขามยังทำงานที่เดิมไม่เปลี่ยนเพราะยังไม่เบื่อเปลี่ยนเฉพาะที่พักจากห้องเช่ากลายเป็นบ้านจัดสรรหลังเล็กๆที่ทั้งสองร่วมกันซื้อและผ่อนเป็นบ้านของตัวเองสิ่งที่การันตีว่าทั้งสองรักกันคือใบจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมนี่แหละคือที่สุดของชีวิตหลายปีผ่านไปยามเช้าแสงแดดส่องผ่านหน้าต่างเสียงเรียกเบากว่าปกติเทพาหันมามองว่าไงพี่ขามไม่ตอบทันทีเขาค่อยๆลืมตายื่นมือไปลูบผมอีกฝ่ายเบาๆเหมือนกลัวว่าถ้าพูดอะไรออกไปแล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนถ้าวันหนึ่งงานพี่มันหนักขึ้นกว่านี้หรือพี่ไม่มีแรงเหมือนเดิมแล้วเองจะยังอยู่กับพี่แบบนี้ไหมวะคำถามนั้นทำให้ห้องทั้งห้องนิ่งลงทันทีเทพาลุกขึ้นนั่งช้าๆมองหน้าพี่ขามตรงๆแบบที่ไม่เคยหลบสายตาพี่ถามอะไรแปลกๆผมไม่ได้อยู่เพราะพี่มีแรงนะผมอยู่เพราะเป็นพี่ต่างหากเงียบไปอีกครู่ลมพัดม่านหน้าต่างไหวเบาๆแสงแดดลอดเข้ามากระทบใบหน้าของทั้งสองคนพี่ขามหัวเราะในคลองเบาๆเหมือนจะโล่งใจแต่แววตายังมีบางอย่างซ่อนอยู่เงินก็ดีเพราะพี่เองก็ไม่คิดจะปล่อยเองไปไหนเหมือนกันไอตัวขาวของพี่เทพายิ้มมุมปากครับไอพี่เคียงดำมะเมี่ยมของผมใครจะไปไหนกันล่ะบ้านก็ผ่อนด้วยกันจะหนีไปไหนได้ผมไม่เคยลืมวันแรกที่ได้กินฮอทดอกดำมะเมี่ยมที่พี่ทอดให้ผมกินในทุกๆวันแล้วผมก็ติดใจมันด้วยนะถึงมันจะดำแต่มันก็อร่อยไม่มีใครเทียบได้มันคือที่สุดแล้วทั้งสองหัวเราะอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันต่างออกไปมันไม่ใช่แค่ความหวานแบบเล่นๆแต่มันคือความผูกพันที่ลึกขึ้นกว่าเดิมบางทีภาค2อาจไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความหวานแต่มันคือบททดสอบของคำว่าเราจะยังเป็นของกันและกันได้จริงไหมฉันเป็นแค่คนขายผักอยู่ในตลาดทุกวันชีวิตมันก็ธรรมดาไม่เคยฝันอะไรไกลจนวันที่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม FC ทุกท่านสามารถสนับสนุนช่องเพื่อขับเคลื่อนทำเรื่องต่อไปและเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Don Story LGBT เพื่อสร้างผลงานที่ดีออกมาให้ได้รับชมอีกช่องทางการช่วยเหลืออยู่ใต้คลิปที่คอมเมนต์นะครับขอบคุณครับชีวิตมันก็ธรรมดาไม่เคยฝันอะไรไกลจนวันที่เธอเดินผ่านด้วยรอยยิ้มและหมุนใจโลกทั้งใบของฉันเปลี่ยนไปตั้งแต่นั้น